สัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนครบ้านโพระยะทาง 23 กิโลเมตร วงเงินก่อสร้าง 11,525 ล้านบาท มีกิจการร่วมค้า CAN บริษัท China State Construction บริษัท ASS โชติเอส เอนจิเนียร์ 1964 และบริษัทนวรัตน์พัฒนาการเป็นผู้รับจ้างผลงานสะสม 31.560% ล่าช้า 67.19% แผนงาน 98.750% นะครับ